ครับสวัสดีครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและข้อมูลพื้นฐานของฮอกแลนด์นะครับฮอกแลนด์เป็นหนึ่งในรัฐที่แยกตัวออกมาจากจักรวรรดิแคลิฟอร์เนียภายใต้การนำโดยเฮอร์แมน เมเยอร์อดีตนักบินของจักรวรรดิที่ตั้งตัวเป็นขุนศึกก่อตั้งรังโจรสลัดที่เพียบพร้อมไปด้วยทัพอากาศชั้นยอดสนับสนุนออกอาละวาดตลอดหน้าน้ำระหว่างทวีปแคลิฟอร์เนียและทวีปอีควินส์ถึงแม้ว่าจะปลอดภัยจากภัยคุกคามต่างๆเนื่องโดยอยู่เป็นเกาะโดดเดี่ยวสันโดษและอยู่ห่างจากเงื้อมมือของจักรวรรดิแต่เมเยอร์กลับเริ่มเบื่อหน่ายกับความสงบที่เป็นอยู่และชาวฮอกแลนด์ทุกตัวก็รู้ว่าเมื่อเมเยอร์ตั้งเป้าหมายจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นนั่นย่อมเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และเกินจะคาดเดาได้และไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่ามันจะจบลงที่ตรงไหนหมู่เกาะฮอกแลนด์นั้นมีภูมิศาสตร์ที่ตั้งอยู่บริเวณทางตะวันออกเฉียงเหนือของคาบสมุทรเซเลสเทียหรือระหว่างทวีปแคลิฟอร์เนียและทวีปอีควินส์นั่นเองแต่เดิมนั้นฮอกแลนด์เป็นดินแดนอิสระไร้ซึ่งกฎเกณฑ์และห่างไกลความเจริญจึงถือได้ว่าเป็นสวงสวรรค์ของเหล่าโจรสลัดและอาชญากรรมทั้งยังมีความสำคัญในฐานะเป็นท่าพักเรือสำหรับเรือสำเภาที่เดินทางข้ามทวีปแต่ห่วงเวลาเหล่านั้นก็หมดไปเนื่องด้วยการแผ่ขยายอำนาจของจักรวรรดิแคลิฟอร์เนียโดยจักรพรรดิโกเวอร์ที่1ที่ได้เข้าปราบปรามรังโจรสลัดต่างๆจนหมดสิ้นนำมาซึ่งความสงบและระเบียบกลับคืนสู่ฮอกแลนด์บทบาทสำคัญของฮอกแลนด์ภายใต้การปกครองโดยจักรวรรดินั้นก็คือการเป็นฐานที่มั่นสำคัญในการลุกรานทวีปอีควินส์เพื่อก่อตั้งอาณานิคมโดยขับไล่เหล่าแยกและเพนกวินในท้องถิ่นที่เป็นเจ้าของพื้นที่เดิมและก่อตั้งโนวาแคลิฟอร์เนียขึ้นมาแทนที่ในช่วงราวปี783 ALB นี่เองแต่ต่อมาเมื่อเทคโนโลยีการเดินเรือนั้นพัฒนาขึ้นจึงทำให้ฮอกแลนด์ถูกลดบทบาทจากการเป็นเมืองท่าพักเรือกลายเป็นเพียงแค่เมืองประมงเท่านั้นอีกทั้งจักรวรรดิก็ไม่ได้ใส่ใจดูแลกับฮอกแลนด์เหมือนดังแต่ก่อนจึงกล่าวได้ว่าฮอกแลนด์นั้นกลายเป็นรัฐบ้านนอกที่จักรวรรดิไม่เคยจะเหลียวแลเลยแม้แต่นิดเดียวจนในที่สุดการปฏิวัติในปี978 ALB อันนำไปสู่การก่อตั้งสาธารณรัฐนำโดยเคเมอร์สกี้อดีตขุนพลของจักรวรรดิที่ปลุกระดมกลุ่มนายทหารและประชาชนเข้าต่อต้านการปกครองของจักรวรรดิซึ่งหนึ่งในผู้ร่วมก่อการนั้นก็ได้มีนายทหารอากาศหนุ่มที่ชื่อว่าเฮอร์แมน เมเยอร์นายทหารไฟแรงในวัย25 ปีผู้มาไปด้วยพรสวรรค์และความทะเยอทะยานที่ได้คาดการณ์สถานการณ์ไว้ล่วงหน้าว่าการก่อตั้งสาธารณรัฐบนประเทศชาติที่อ่อนแอนั้นไม่มีทางสำเร็จได้เขาจึงได้แอบติดต่ออย่างลับๆกับกลุ่มนายทหารอากาศร่วมรุ่นในการหาทางหนีที่ไล่หากสถานการณ์นั้นเกิดเลวร้ายลงและในท้ายที่สุดหลังการก่อตั้งสาธารณรัฐได้แค่ปีเดียวเหตุการณ์ก็เป็นจริงอย่างที่เมเยอร์ได้คาดการไว้การปฏิวัติซ้อนทำให้ฝ่ายสาธารณรัฐแตกพ่ายต้องหลบหนีขึ้นทางตอนเหนือไปเมเยอร์และพรรคพวกของเขาจึงไม่รอช้ารีบขึ้นเครื่องบินประจำตัวบินหนีไปทางตะวันตกโดยไม่สนว่าจะเป็นการล้ำน่านฟ้าของรัฐใดรัฐหนึ่งในที่สุดเมเยอร์และพรรคพวกก็ได้เดินทางมาถึงหมู่เกาะฮอกแลนด์ได้สำเร็จเหตุการณ์การบินของฝูงบินนี้จึงถูกเป็นที่เล่าขานไปทั่วทั้งแคลิฟอร์เนียว่า The Wild Ride หรือเที่ยวบินสุดละห่ำเนื่องจากความบ้าบินของเมเยอร์ที่กล้าบินล้ำน่านฟ้าโดยไม่เกรงกลัวทั้งฝ่ายจักรวรรดิและฝ่ายสาธารณรัฐเลยครั้นเมื่อเมเยอร์ได้เหยียบฮอกแลนด์แล้วเขาก็พบว่ากองกำลังในพื้นที่นั้นได้หลบหนีหรือไม่ก็ถูกเกณฑ์ไปรบบนแผ่นดินใหญ่หมดแล้วเขาจึงเฉยโอกาสประกาศอิสรภาพพร้อมตั้งตนเป็นผู้ปกครองหรือที่เรียกกันในท้องถิ่นว่ากราฟและยังได้ฟื้นฟูรังโจรสลัดขึ้นมาใหม่หากินผ่านการเก็บค่าผ่านทางโดยใช้กองทัพอากาศในการข่มขู่และไล่ปล้นร่วมกับกองเรือโจรสลัดจนร่ำรวยกันเป็นอย่างมากนอกจากนี้การสูญเสียกองทัพเรือทั้งหมดของจักรวรรดิไปให้กับสกายฟอร์ก็ยิ่งทำให้ฮอกแลนด์นั้นปลอดภัยจากการลุกรานของจักรวรรดิมากยิ่งขึ้นจึงกล่าวได้ว่าฮอกแลนด์ในตอนนี้กลายเป็นดินแดนที่ปลอดภัยจากการลุกรานจากจักรวรรดิหรือไม่แต่อาณาจักรเพื่อนบ้านด้วยกันเองแต่ดูเหมือนว่าความสงบเหล่านี้ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของเมเยอร์และก็ไม่มีกิฟฟอนตัวใดที่จะคาดการได้ว่าสุดท้ายแล้วจุดหมายสูงสุดของเมเยอร์นั้นจะไปจบที่ตรงไหนกันแน่ครับและสำหรับในส่วนของฮอกแลนด์นี้เริ่มต้นมานี่เราก็จะมีเป็นในส่วนของดินแดนเกาะที่มีแบ่งเป็น2โซนใหญ่ๆซึ่งเราก็จะมีเริ่มต้นมาก็มีเป็นแค่กองของนาวิกโยธิน2กองแล้วก็กองทัพเรืออีกเพียงแค่3ลำแต่จุดข้อที่เราได้เปรียบก็คือเรามีกองทัพอากาศชั้นยอดคือเป็นทั้งเครื่องบินขับไล่แล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิดซึ่งมีเยอะพอสมควรเลยอย่างน้อยสามารถครองน่านฟ้าป้องกันในน่านฟ้าตลอดน่านน้ำหรืออาจจะไปลุกกับประเทศศัตรูใกล้เคียงได้ซึ่งสำหรับใน
โฟกัสหลักนี่ก็คือตัวฮอกแลนด์เนื้อเรื่องมันจะเน้นในส่วนของเฮอร์แมนเมเยอร์ที่วางแผนบางอย่างในการที่จะขยายอำนาจให้ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นเป็นการสร้างตำนานเพิ่มขึ้นมาอีกในโฟกัสแรกๆนี้แล้วคือจะเป็นในส่วนของ Major Freedom ซึ่งมันก็จะเป็นการเริ่มอีเวนท์ที่จะนำไปสู่การโฟกัสในเรื่องของทั้งการจ้างกองทหารการปั๊มในเรื่องของส่วนของกองทัพเรือกองทัพบกเทคโนโลยีการวิจัยโรงงานและสุดท้ายก็จะรวมไปถึงนี่ The King of the Islands ก็คือเราจะเริ่มประกาศศึกกับทางมังกรซึ่งตรงนี้นี่มันก็จะเป็นในเกตเล็กเกตน้อยส่วนหนึ่งของในตัวเฮอร์แมนเมเยอร์เพราะว่าในวัยเด็กเฮอร์แมนเมเยอร์นี่คือแต่ก่อนจะเดินทางไปกับพ่อบ่อยๆซึ่งพ่อของเมเยอร์นี่จะเป็นนักการทูตแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่ได้โอกาสเดินทางไปยังอีควสเทียซึ่งพอเดินทางมาอีควสเทียแล้วก็ทีนี้ก็น่าจะเป็นในช่วงที่มังกรบินอพยพพอดีแล้วก็ได้เห็นมังกรได้พบกับมังกรเป็นครั้งแรกเมเยอร์ก็เลยประทับใจมากแล้วทีนี้ก็คือเหมือนพอตอนโตมาพอหลังจากที่เริ่มมีอำนาจมาครอบครองเป็นเจ้าแห่งเกาะฮอกแลนด์นี้ก็เลยคือเหมือนกับมีปณิธานที่ต้องการที่จะคุมมังกรอย่างที่ทำการแบบเป็นเจ้าแห่งมังกรเป็นผู้ปกครองเป็นเหมือนตัวแทนกับดราก้อนรอดอะไรอย่างนั้นซึ่งในส่วนโฟกัสนี้นี่ก็ค่อนข้างดีเพราะมันจะเพิ่มในเรื่องของถ้าเราประกอบมังกรได้สำเร็จนะซึ่งอันจริงก็ค่อนข้างไกลพอสมควรเลยทางที่ดีที่เราจะทำได้ก็คือเราต้องมาเพิ่มในส่วนของ Ship of Navy แล้วก็เพิ่มในส่วนของไม่สินี่ Fleet Logistics เพื่อเพิ่มระยะการเดินเรือเพื่อให้อย่างน้อยเราก็จะได้มีพลเอาเรือในขนกำลังคนมาถึงได้เกาะมังกรได้สำเร็จซึ่งถ้าเอาตามให้ AI เล่นเนี่ยคือ AI จะไม่มีทางเข้ามายึดถึงหรอกเพราะ AI มันจะไปมัวแต่โฟกัสกับการป้องกันดินแดนตัวเองมากกว่าถึงแม้ตัวฮอกแลนด์นี่มันจะเป็นพื้นที่เกาะแต่ว่ามันก็เสียเปรียบหลายอย่างก็นะเพราะถึงแม้จะกันง่ายแต่คือเรามีทรัพยากรค่อนข้างน้อยก็คือแล้วประเทศที่จะคุกคามเราแรกๆเลยก็คือ Skyfall ซึ่ง Skyfall นี่มันจะมีกองทัพเรือที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งกว่าเรามากทั้งทัพเรือทัพอากาศแล้วก็ทัพบกซึ่งถ้าเราป้องกันไม่หนาพอนี้แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะโดนเจาะแล้วที่สำคัญเลยก็คือเราอาจจะไม่ต้องการพึ่งพาการนำเข้าจากประเทศใกล้เคียงซึ่งท่านแนะนำคือหาเอาจากทางอีควินส์จะดีกว่าเพราะว่าทางกิฟฟอร์เนียนี่มันช่วงต้นเกมมันจะมีเรื่องสงครามและความขัดแย้งหลายอย่างที่ทำให้การจัดการทรัพยากรนี่ค่อนข้างจะยากหน่อยและอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของหลังจากที่ผมลงไปตามในส่วนโฟกัสคือจัดการในเรื่องของมังกรแล้วก็ทำการขยายอำนาจต่อไปได้คือขึ้นไปทางเหนือในประเทศเพื่อนบ้านซึ่งตัวนี้ก็คือเราก็จะจัดการกับในทางส่วนของอาณาจักรเวดิน่าแล้วก็ในส่วนของสกายฟอร์เนียริพับบิกหรือสาธารณสังคมนิยมสกายนาเวียแต่อันนี้คือด้วยว่าข้อเสียอย่างหนึ่งของในส่วนของฮอกแลนด์ก็คือเรามีกำลังพลค่อนข้างน้อยอันนี้คือผมเริ่มไปยึดของนั้นถึงได้น้อยแต่ว่าก็ปั๊มทหารไม่ทันอยู่ดีเพราะว่าโรงงานเราก็ไม่ได้เยอะมากมีแค่10 กว่าโรงงานแล้วก็ในทัพเรือก็ปั๊มได้ค่อนข้างน้อยซึ่งในส่วนของมังกรนี่ถ้าเรายึดได้นี่ก็จะมีโฟกัสอย่างหนึ่งนะคือแล้วตรงนี้คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกยังไงคือระหว่างทำการกดขี่บังคับกับพวกวีฟก็คือเป็นพวกมังกรตัวเล็กตามในซีรีส์หรือไม่ก็ชักจูงของพวกกลุ่มมังกรอาวุโสคือเป็นพวกมังกรที่ตัวใหญ่แล้วระดับแบบพวกประมาณระดับหัวหน้าหรืออีลิทของบรรดามังกรซึ่งตรงนี้นี่ก็คือเราก็จะได้มาเสริมในส่วนของเรื่องหน่วยทหารซึ่งนั่นก็คือนี่มังกรนี่เองสำหรับมังกรนี่คือเอาจริงคือค่าการโจมตีสถานต่างๆนี่ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะแต่อันนี้ถ้าให้ดีนี่ผมว่าควรจะเอาไปใส่ประกอบสำหรับตามในหน่วยทหารอื่นๆหรือแล้วแต่จะดัดแปลงจัดการเลยเพราะว่าเราต้องพยายามบริหารในส่วนของกำลังพลให้ดีสุดแล้วมังกรมันยังต้องใช้คือในเรื่องของยุทโธปกรณ์ของดราก้อนิกหรือยุทโธปกรณ์มังกรที่มันใช้สำหรับในส่วนของหน่วยมังกรตรงนี้เท่านั้นเพราะว่ามังกรคือเราต้องเข้าใจว่าด้วยความที่ตัวมันใหญ่มันจะใช้อุปกรณ์แบบธรรมดาคงไม่ได้ต้องมีชุดเกราะแบบดีๆสักหน่อยให้มันใช้แต่ที่ค่อนข้างเก่งนะถ้า
ถ้ารวมกับในส่วนของการสนับสนุนของทางกองกำลังอื่นๆของเราไม่จะเป็นปืนใหญ่หรือรถถังเอามาประกอบด้วยนะอย่างถ้าใส่กองรถถังนี่ก็คือมังกรรวมกับรถถังนี่ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะเพราะว่าเราสามารถพอที่ยันกับ Empire ได้เลยแต่ดูเหมือนเกมนี้ Empire จะค่อนข้างเละไปหน่อยซึ่งแน่นอนว่าถ้าเฮอร์แมนเมเยอร์นี่สามารถที่จะทำการยึดทั้งอาณาจักรวิดินาแล้วก็ในส่วนของสกายนาเวียได้สำเร็จเมื่อไหร่เนี่ยตัวเมเยอร์ก็จะทำการสถาปนาพิเศษตนเองขึ้นเป็นราชาแห่งอาณาจักรวิดินาขึ้นมาก็คือเป็นการเหมือนมุ่งเป้าหมายไปสู่ความฝันอันสูงสุดที่เมเยอร์มันอยากทำเอาไว้ซึ่งนี่แหละก็คือแผนการของมันแต่น่าเสียดายที่ว่าด้วยตอนนี้ในเรื่องมันก็จะจบอยู่เท่านี้เพราะว่าหลังจากนี้ไปก็ไม่ได้มีโฟกัสอะไรอย่างอื่นอีกไม่ได้มีเรื่องอื่นมีมากก็อาจจะเป็นในส่วนของการไปยึดแต่ก็ไม่ได้มีในส่วนของโฟกัสอะไรอื่นๆแล้วเพราะงั้นที่เหลือนี่มันก็เลยเหมือนกับให้เราตัดสินใจเองเลยว่าเราจะไปทำไงต่อจะขยายไปทางไหนจะลงอะไรยังไงแต่ไม่แน่ในอนาคตถ้าอัปเดตของซีบิก้ามาเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าไม่แน่ก็ทางตัวฮอกแลนด์นี่อาจจะได้มีอีเวนต์หรืออะไรสักอย่างที่อาจจะไปเกี่ยวพันซึ่งเราก็คงต้องรอดูกันส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกสายแนวทางการเล่นหนึ่งที่ทางฮอกแลนด์สามารถเล่นได้ก็คือว่าถ้าฮอกแลนด์เราเนี่ยเรายังไม่สามารถบุกขยายไปตีเพื่อนบ้านหรืออะไรได้เลยเนี่ยแล้วเกิดทางฝั่งจักรวรรดิกิฟเนียเนี่ยเกิดบุกหรือว่าไม่ก็ทางสาธารณรัฐเนี่ยเกิดล่มสายโดนยึดหรือว่าพ่ายแพ้อาจจะโดนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยึดไปมันก็จะมีอีเวนต์สำคัญก็คือฝ่ายสาธารณรัฐจะทำการตั้งรัฐบาลพัฒถิ่นอพยพหนีเข้ามาอย่างฮอกแลนด์ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีในส่วนของอีเวนต์ที่ให้เราเลือกได้ว่าเราจะเมเยอร์จะทำการกำจัดพวกนี้ทิ้งหรือว่าจะเป็นนายพลของเราก็คือเป็นในส่วนของชาร์ดที่จะทำการหักหลังเมเยอร์แล้วก็ทำการช่วยเหลือสาธารณรัฐเพราะด้วยตัวชาร์ดนี่ก็เคยเป็นนายทหารเก่าอยู่ถ้าตามประวัติในเรื่องมันนะแต่ว่าติดหนี้บุญคุณกับทางเมเยอร์ก็เลยได้อาศัยแบบหนีตามมาช่วยด้วยซึ่งสำหรับตรงนี้นี่เราก็จะมีโฟกัสการเลือกให้เป็นในส่วนของผู้นำหรือแนวทางอยู่3สายเลยนะซึ่งสายการเล่นของสาธารณรัฐทั้ง3สายนี้ก็จะมีเป็นในส่วนแรกก็คืออเล็กซานเดอร์เคเมอร์สกี้หรือว่าลูกของเคเมอร์สกี้ผู้ล่วงลับไปแล้วนั่นเองจากการพ่ายแพ้ไปกับสงครามกับฝ่ายจักรวรรดิคือถ้าเลือกสายนี้นี่ก็คือทางเคเมอร์สกี้จูเนียร์นี่ก็จะทำการนำรูปแบบการปกครองแบบทางทหารแล้วทำการประกาศปักหลักตั้งมั่นในการที่จะเป็นที่มาสุดท้ายในการต่อต้านกับจักรวรรดิซึ่งตรงนี้ก็โฟกัสจะค่อนข้างเน้นไปในส่วนของการทหารและการป้องกันตนเองที่ค่อนข้างสูงสำหรับสายที่2นี้ก็จะเป็นผู้นำโดยเชเนเบอร์ซันไกรเดอร์อดีตทหารพันศึกผู้สนับสนุนในวิถีประชาธิปไตยที่ต้องการสร้างรัฐประชาธิปไตยที่เข้มแข็งซึ่งสำหรับส่วนนี้นี่ก็จะเป็นปูในเรื่องของการเพิ่มในส่วนของค่าความมั่นคงแล้วก็การป้องกันแล้วก็การผลิตโดยหลักก็จะประมาณนี้สายที่3ก็คือ Walter Emmerich ซึ่งสำหรับ Walter Emmerich นี่ก็จะเป็นหนึ่งในรัฐบุรุษสำคัญผู้ร่วมกับเคอร์มสกี้ในการสร้างสวนสาธารณรัฐขึ้นมาเรียกได้ว่าแทบจะเป็นมือขวาเลยสำหรับในตัวนี้นะซึ่งสำหรับตัว Walter นี่ก็จะพยายามสร้างระบอบประชาธิปไตยที่สามารถผนวกหรือยึดโยงเอากิฟฟอนเข้าด้วยกันปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยแล้วก็เชื่อใจในอุดมคติของพลเมืองสำหรับตรงนี้นี่ก็คือมันก็จะเพิ่มในส่วนของความมั่นคงแล้วก็ในเรื่องของโรงงานค่าการวิจัยแล้วก็ค่าการเมืองแต่โดยรวมแล้วอย่างหนึ่งก็คือทั้ง3สายนี้ก็คือต้องทำยังไงก็ได้พยายามสู้กับจักรวรรดิให้ถึงที่สุดซึ่งเราก็จะมีอยู่3แนวทางก็คือนี่สู้คนเดียวลุยคนเดียวเลยก็คือ go it alone ก็ตัวนี้เราก็จะมีคือการเพิ่มบัฟในส่วนของค่าต่างๆค่าการเมืองการป้องกันแล้วก็การเรื่องสงครามต่างๆอีกเยอะเลยหลายอย่างหรือ Out Friend from Across the Sea อันนี้ก็จะคือไปขอเข้าช่วยเหลือจากทางโนวาคิฟอร์เนียซึ่งกรณีมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อถ้าโนวาคิฟอร์เนียยังเป็นรัฐอิสระนะแต่ในเกมนี้ก็คือมันก็เป็นพวกกับทางสตาลินกราดไปแล้วเพราะงั้นเราเลยขอความช่วยเหลือไม่ได้เพราะว่าถือเป็นแนวคิดการเมืองคนละแนวกันและสายที่3อเดียวิทมอร์ซึ่งสลับมานี้ก็คือเป็นหนึ่งในเทพจตุรเทพที่นับถือกันในแคลิฟอร์เนียซึ่งงานนี้อเดียวิทมาคือการเดิมพันกับ
ความตายความเป็นความตายหรือสิ่งที่มันต่างออกไปซึ่งอันนี้ก็คือเราจะขอร้องให้อีควิสเทียช่วยการันตีให้เราซึ่งถ้าอีควิสเทียการันตีให้เราได้เมื่อไหร่ปุ๊บเมื่อคิฟฟานีเอ็มพายมันประกาศสงครามประกาศรบเมื่อไหร่อีควิสเทียก็จะเข้าช่วยกระโดดเข้าช่วยทันทีโดยใช้ในส่วนของนิวแมแลนด์เป็นฐานที่มันสำคัญในการเข้าตีทางใต้อีกหรือไม่ก็อาจจะส่งกำลังทัพเรือทัพอากาศมาช่วยหนุนในทางเกาะเราให้เรายันได้ซึ่งอันนี้นี่ก็จะค่อนข้างมันเลยเพราะเราจะร่วมมือกับอีควิสเทียในการไล่ตบกับจักรวรรดิคิฟฟานีเอ็มพายแล้วยิ่งถ้าในส่วนของคาร์ทิเนียนเอ็มพายนี่เข้ามาเกี่ยวโยงด้วยเมื่อไหร่นี่โอ้มันจะเป็นศึกที่ค่อนข้างจะวุ่นวายและใหญ่มากในขณะที่เราก็คือนี่แหละคอยป่วนเทคบนเกาะโดยใช้ทัพอากาศที่เรามีอยู่เนี่ยคือสนับสนุนไล่สนับสนุนตามแต่ละจุดไปเลยเรื่อยๆจนกว่าจะได้โดยสุดแล้วสำหรับในส่วนของฮอกแลนด์นี้ก็ถือเป็นประเทศที่ค่อนข้างอาจจะเล่นยากหน่อยคืออาจจะยากในสำหรับส่วนของผู้เล่นหน้าใหม่เพราะว่ามันมีในเรื่องของทั้งโฟกัสทั้งหลายอย่างที่ต้องเตรียมการจัดการเตรียมความพร้อมในส่วนของการรับมือกับวิกฤตโดยเฉพาะในส่วนของจักรวรรดิคิฟฟานีเอ็มพายที่พร้อมจะบุกมาได้ทุกเมื่อเพราะถึงแม้เราจะป้องกันได้ดีก็จริงแต่ถ้าเกิดแนวร่วมพันธมิตรที่คอยต้านกับคิฟฟานีหมดไปเมื่อไหร่เนี่ยคือเราไม่มีทางสู้ได้เด็ดขาดทั้งกำลังพลเราน้อยโรงงานกับการผลิตเราก็น้อยแล้วในเทคโนโลยีต่างๆที่เราก็อาจจะผลิตได้ช้ากว่าเพราะเราเป็นรัฐโจรสลัดเป็นรัฐลังโจรที่เลยมันอาจจะยากหน่อยเพราะงั้นสิ่งที่ดีในการเล่นของฮอกแลนด์นี้ก็คือพยายามทำไงก็ได้คือขยายอำนาจออกตามโฟกัสให้ได้มากที่สุดหาพันธมิตรหาแนวร่วมหรือยังไงก็ได้เท่าที่หาได้แล้วก็ระวังเพราะว่าในช่วงต้นเกมแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะโดนในส่วนของ Skyfall นี่ตั้งโฟกัสวอลโกกับเราได้เช่นกันซึ่งถ้าโดนคือยังไงเราก็พยายามกันให้ได้ใช้ทัพอากาศให้ดีที่สุดหรือถ้าให้ดีสุดผมแนะนำเลยคือคนจะผลิตเป็นเครื่องบินขับไล่ CAS CAS พวกนั้นนะเพราะว่ามันอย่างน้อยมันจะช่วยในการสนับสนุนทางอากาศแล้วก็ทางบกได้เป็นอย่างดีแล้วก็เอาเน้นในส่วนของเครื่องบินทิ้งระเบิดทางทะเลก็ได้เพราะเราจะต้องได้เจอกับทัพเรือจำนวนมหาศาลที่จะพร้อมเข้าถล่มเข้าตอดการที่เรามีกองบินทิ้งระเบิดทางทะเลเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราสามารถสะดวกขึ้นในการทั้งป้องกันการยกพลขึ้นบกหรือว่าไม่แต่การบุกกลับคืนเข้าไปสวนคืนเช่นกันครับสำหรับข้อมูลโดยรวมของฮอกแลนด์รวมถึงประวัติก็จะมีทั้งหมดเพียงเท่านี้นะครับซึ่งสำหรับตรงนี้นี่คือถ้ามีในเรื่องของข้อมูลที่ผิดพลาดหรือติดขัดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยส่วนสำหรับใครที่มีประสบการณ์หรืออยากจะแชร์หรืออยากจะสอบถามอะไรนี้ก็สามารถสอบถามได้ลงได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ